วัสดีครับวันนี้รถดำเคนในต่างแดนจะพาไปเอาหินนะครับจะดูว่าเป็นยังไงดูไปเรื่อยๆนะครับไปกับ40 กิโลไปกับ40 กิโลนะครับขับมาแล้วประมาณ10 กว่ากิโลนี่ใกล้จะถึงแล้วเห็นภูเขาไหมครับภูเขาข้างหน้านะครับจะมีหินอยู่ข้างบนเขาจะเกตลงมาแป๊บนึงวิวสวยมากเลยครับมีบรรทุกเยอะเลยฮะนี่คันนี้ก็สวยว่ากันนะครับผมใช้มือหนึ่งถือนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะใช้ขาตั้งกล้องรถสวยๆเยอะเลยนะครับรถลากรถขวาลากเป็นดำเสาอากาศที่นี่น่าจะเป็นเสาอากาศดำเสาอากาศหมดเลยนะฮะทุกยี่ห้อเลยนะครับเขาใช้แต่เสาอากาศคันนี้เหมือนกันครับคันที่ผมขับก็เป็นเสาอากาศเหมือนกันนะแต่เสาอากาศอยู่ตรงกลางดำเลยอ่ะถ้าเป็นรถลากรถหัวลากจะดำเสาอากาศจะอยู่ตรงปลายกระบะเรียกว่าปลายกระบะมีแต่รถสวยมากๆเลยฮะขับผ่านมาเนี่ยนี่น่าจะเป็นสแกนเนียใช่ก็ติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับผมจะมีเครื่องจักรมีรถดำอะไรถ้าผมรีวิวได้ผมจะถ่ายให้ดูนะครับผมก็มือใหม่ครับมือใหม่ไม่ใช่มือใหม่แล้วมาขับรถมือเดียวนะมือใหม่เพิ่งถ่ายคลิปนะครับนู่นนะครับเห็นรถเกตรถเขาเรียกอะไรรถเกตนะอยู่บนเขานู่นนะเขาจะเหมือนจะเกตหินลงมานะครับเดี๋ยวผมขับไปดูเป็นกฎหมายที่นี่ถ้าเล่นโทรศัพท์ไปด้วยขับรถไปด้วยกฎหมายแรงมากนะโดนปรับบานเลยนะครับวันนี้ก็แอบหน่อยนะก็ขอโทษด้วยนะครับมันก็อันตรายนะแต่ผมว่าต้องการเพราะผมไม่มีขาตั้งกล้องนะวันนี้แต่วันถัดไปจะหามาให้นี่น่าจะเป็นหรือเปล่าครับเป็นจริงๆนะครับโอ้สวยครับคันนี้
นี่ครับนู่นนะรถเกตอยู่ข้างบนเขาน่ะยอดเขาเลยครับปลายเขาเลย อันนี้น่าจะเป็นผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะที่ว่าคัดทรายคัดหินคัดอะไรที่ว่าให้มันคัดแยกนะฮะเราก็มาเอาผมไม่รู้ว่าเขาจะไม่น่าให้ถ่ายครับจะพยายามหลบไม่รู้ว่ามันชัดหรือเปล่าเนี่ยเขาคัดแยกพวกทรายดำนะครับแล้วก็พวกหินก้อนเล็กก้อนใหญ่ตอนนี้อันตรายมากผมจะให้ดูถึงตอนที่เขาตักใส่กระบะนะครับแค่นั้นนะเดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่ตักใหญ่มากนี่แต่รถสวยๆนะถ้ามีคนอยากดูติดตามดูผมจะถ่ายให้ดูแบบเรื่อยๆฮะเวลาผมทำงานหรือเวลาใช้เคนตักของตักอะไรเงี้ยตักดินตักหินเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนี่ก็ดูแบบนี้ไปก่อนนะครับขอให้คนดูเยอะๆแล้วก็มาจอดรอรถแล้วก็ตักใส่กระบะหลังนะครับฝั่งมาลำเลยเรานี่มีกล้องมองหลังมีคันข้างหลังให้ดูไปเรื่อยๆเนี่ยครับแบบหินมันจะเป็นแบบจากข้างบนนะจะเป็นรถไถเขาจะไถลงมาหินมันจะตกลงมาแล้วเขาก็แบบเอาตักไปคัดแยกเป็นทรายเป็นหินก้อนเล็กก้อนใหญ่ทีหลังใครอยากดูก็ติดตามได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงให้เยอะๆเลยครับมันจะมีตอนหน้าหนาวด้วยนะครับน่าจะเป็นเดือนหน้าเนี่ยฮะเป็นเกรดหิมะนะฮะคันนี้แหละครับคันนี้ผมขับนี่แหละเกรดหิมะแล้วก็โรยเกลือนะครับโรยเกลือที่ถนนเพื่อไม่ให้มันเป็นน้ำแข็งนะครับถ้าติดตามช่องผมรถดำเคนในต่างแดนนะผมจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆเลยครับทำให้ดูเรื่อยๆเลยฮะว่าวิธีเขาเกรดหิมะหรือโรยเกลือหน้าหนาวทำยังไงผมเอาถอยรถก่อนนะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเขาจะว่าโอ้ยขับรถคนเดียวอันตรายนะครับอย่าว่าผมนะผมมาอยู่ไอซ์แลนด์ได้16 ปีแล้วครับก็กับไทยเรื่อยๆนะครับก็ยังเป็นคนอีสานครับคนโคราชครับคนอำเภอสูงเนินครับก็ฟังหมอลำเนี่ยพูดได้ครับมีชัดนะโอเคครับถ้าเขาตักเสร็จผมก็ขอคลิปแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะอันตรายมากกว่านี้โอเคนะครับ